ติ๊กบิ๊กบราเธออวดภาพสอนรามจูเนียท้องเริ่มขยายใหญ่ติ๊กบิ๊กบราเธอพร้อมแล้วสำหรับการเป็นคุณแม่อวดภาพลูกน้อยในครรภ์ตอนนี้ท้องกำลังโตในที่สุดหนุ่มสอนรามและติ๊กบิ๊กบราเธอก็ได้ก้าวเข้าใกล้ความฝันของการเป็นคุณพ่อคุณแม่ขึ้นทุกทีเมื่อสามติ๊กตั้งท้องลูกน้อยสอนรามจูเนียจนทำให้หนุ่มสอนรามปรนิบัติเอาใจภรรยาสารพัดตื่นเช้าขึ้นมาก็มีอาหารมาเตรียมไว้รอให้เลยและล่าสุดวันที่2ตุลาคม2561ติ๊กบิ๊กบราเธอก็ได้อวดภาพผู้น้อยน้อยที่มีลูกน้อยอยู่ข้างในเปลี่ยนจากหน้าท้องบางๆเข้าสู่การเป็นคุณแม่และติ๊กยังคุยกับลูกว่ากินเยอะๆนะคะลูกอย่ายอมแพ้ต้นขาแม่คุณสามีสอนรามทำอาหารให้กินเยอะแบบนี้มีหรือที่ลูกน้อยจะไม่ยอมกินเยอะๆตอนนี้เรามาย้อนดูชีวิตหลังแต่งงานของหนุ่มสอนรามและติ๊กบิ๊กบราเธอได้เลยค่ะสอนรามเข้าครัวเองย่างปลาดุกทำแจ่วปลาร้าเสิร์ฟภรรยาถึงที่หลังจากที่ทราบว่าติ๊กบิ๊กบราเธอกำลังตั้งท้องอ่อนๆ อยู่ก็ดูเหมือนว่าที่คุณพ่อหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์จะดูแลเอาใจใส่ภรรยาเป็นพิเศษโดยการใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานของทั้งสองแทบจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยต่างก็ยังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายสบายสบายเหมือนเช่นเคยที่สำคัญยังคงพากันตื่นมาใส่บาตรแต่เช้าและหากมีเวลาว่างก็มักจะชวนกันไปเข้าวัดทำบุญให้เห็นอยู่บ่อยๆส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นหนุ่มสอนรามก็ไม่ได้ทำให้ขาดตกบกพร่องเพราะเจ้าตัวมักจะเข้าครัวลงมือทำอาหารให้ภรรยาทานด้วยฝีมือตัวเองแทบทุกครั้งจะเห็นได้จากใน IG ของทั้งคู่ที่มักไลฟ์สดและถ่ายรูปมาให้แฟนๆได้ชื่นชมในการใช้ชีวิตบ้านนี้อยู่เสมออย่างล่าสุดหนุ่มสอนรามก็ได้เข้าครัวลงมือปิ้งปลาดุกย่างด้วยตัวเองพร้อมมีแจ่วปลาร้าเตรียมเสิร์ฟไว้ให้ติ๊กได้กินแบบแซ่บแซ่บโดยงานนี้เจ้าตัวยังได้เขียนแคปชั่นยั่วน้ำลายให้แฟนๆชวนหิวตามอีกว่าดูย่างแจ่วปลาร้าสดบ่อแซ่บอีหลีกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินและทางติ๊กเองก็ได้เผยชีวิตดีๆหลังแต่งงานหนุ่มสอนรามดูแลไม่ห่างทำอาหารเช้าให้ภรรยาและลูกในท้องน่ารักอบอุ่นสุดๆโดยเมื่อวันที่29กันยายน2561ติ๊กบิ๊กบราเธอก็ได้โชว์ด้านน่ารักน่ารักของคุณสามีอวดภาพอาหารเช้าที่หนุ่มสอนรามทำให้เธอและลูกในท้องพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณนะคะสำหรับข้าวทุกมื้อแม้ว่าในภาพขนมปังจะติดเกรียมไปหน่อยแต่อาหารทุกอย่างก็ทำมาจากใจเห็นแล้วปลื้มแทนสาวติ๊กจริงๆเลยค่ะมาแล้วภาพชัดๆติ๊กอุ้มท้องทำบุญเคียงคู่สามีหนุ่มสอนรามกำลังใช้ชีวิตหลังแต่งงานอย่างหวานชื่นเลยทีเดียวสำหรับคู่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงอย่างหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์และติ๊กบิ๊กบราเธอที่เพิ่งจัดพิธีวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสอย่างเป็นทางการไปเมื่อ3วันที่แล้วพร้อมกับการออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังตื่นเต้นที่มีทายาทตัวน้อยๆด้วยกันล่าสุดนี้คุณพ่อสอนรามและคุณแม่ติ๊กได้ควงคู่กันไปทำบุญที่จังหวัดสมุทรสงครามที่วัดหลวงพ่อบ้านแหลมโดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพคล้ายๆกันและมีแฮชแท็กสอนรามจูเนียร์เหมือนกันอีกด้วยโดยทางด้านคุณพ่อสอนรามก็ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาและยังมีภาพที่ถ่ายกับแฟนคลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มส่วนคุณแม่ติ๊กก็ได้โพสต์ภาพเคียงคู่สามีซึ่งเผยให้เห็นท้องแบบชัดๆเป็นครั้งแรกงานนี้เหล่าแฟนคลับของทั้งคู่มาร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมากพร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าท้องคุณแม่ติ๊กเริ่มเห็นชัดเจนแล้วอีกทั้งยังบอกให้คุณแม่สุดสตรองคนนี้ดูแลตัวเองดีๆในช่วงเวลาที่กำลังตั้งท้องด้วยฟังหัวใจนึงแต่อาจจะเสียงยังไม่คอมพลีทเท่าไหร่เสียงยังไม่ค่อยชัดมากครับไว้ประมาณ119ครั้งต่อนาทียังอยู่ในขั้นต่ำหนุ่มสอนรามโพสต์คลิปอันราสาวคันติ๊กบิ๊กบราเธอเรียกน่ารักสอนรามจูเนียร์
พร้อมขอบคุณทุกคำอวยพรความรักและกำลังใจเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานไปอย่างชื่นมื่นท่ามกลางความเซอร์ไพรส์ของแฟนคลับสำหรับหนุ่มสอนรามและติ๊กบิ๊กบราเธอหรือติ๊กกนิชรินทร์พัดพักดีโชติเสร็จทั้งสาวสวยโดยมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมและหม่อมกมลายุคนและสอนพงษ์ชาตรีมาร่วมเป็นเกียรติในงานซึ่งก็ได้คอนเฟิร์มแล้วว่านอกจากข่าวดีเรื่องงานแต่งแล้วสาวติ๊กก็ได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกของทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยล่าสุดวันที่21กันยายน2561หนุ่มสอนรามได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเอาล่าสาวลูกน้อยในท้องติ๊กบิ๊กบราเธอพร้อมแคปชั่นว่ากราบขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรกำลังใจความรักความเมตตาของทุกท่านนะครับผมด้วยความรักและเคารพครับผมและต่อมาพระเอกสอนรามได้โพสต์ภาพขณะพาภรรยาสาวไปจดทะเบียนสมรสโดยได้ระบุว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเทพพิทักษ์นะครับนางกนิษฐรินทร์เทพพิทักษ์งานมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความดีใจกันเพียบและต่างอดใจรอที่จะเจอเจ้าตัวน้อยไม่ไหวแล้วและตอนนี้เรามาชมคลิปตอนที่หนุ่มสอนรามควงติ๊กบิ๊กบราเธอเข้าพิธีวิวาห์ได้เลยค่ะแต่งแล้วสอนรามเทพพิทักษ์ทำเซอร์ไพรส์ควงติ๊กบิ๊กบราเธอเข้าพิธีวิวาห์อบอุ่นหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์ทำเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวติ๊กบิ๊กบราเธอโดยมีชาตรีเฉลิมยุคนทำพิธีเจิมหน้าผากโดยมีคุณแม่ของหนุ่มสอนรามรวมทั้งแขกคนสนิทร่วมพิธีแบบเรียบง่ายอาทิสรพงษ์ชาตรีดวงเดือนจิไทยสงทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมากโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวกระหึ่มติ๊กบิ๊กบราเธอตั้งท้องกับหนุ่มสอนรามโดยคนเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับการมีน้องด้วยขณะที่สอนรามเตรียมจะออกงานวันเสาร์ที่22กันยายนนี้และแถลงประเด็นดังกล่าวแต่ในวันที่21กันยายนพระเอกดังก็ทำเซอร์ไพรส์เข้าพิธีวิวาห์เรียบง่ายกับแฟนสาวในเวลาเดียวกันนั้นน้ำฝนโพสต์สุดแซ่บจริงๆหลังสอนรามวิวาห์ติ๊กบิ๊กบราเธอด้านฟ้าของอดีตสาวเคยสนิทของหนุ่มสอนรามอย่างน้ำฝนทวีพรก็ได้เคลื่อนไหวใน IG โดยสาวน้ำฝนทวีพรได้โพสต์ภาพในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่พร้อมข้อความสุดแซ่บที่หลายคนอ่านแล้วต่างต้องครางหือโดยระบุว่า is the strength of today ความเจ็บปวดของเมื่อวานจะกลายเป็นความเข้มแข็งในวันนี้นอกจากนี้หลังจากหนุ่มสอนรามโพสต์ไลฟ์สดใน IG ขณะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวติ๊กบิ๊กบราเธอเพียงไม่กี่นาทีด้านสาวน้ำฝนทวีพรก็โพสต์ข้อความสุดแซ่บว่าเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติดไปออกกำลังกายกันนะคะวัยรุ่นไทยโดยยังตบท้ายด้วยตัวการ์ตูนหัวเราะด้วยและตอนนี้เรามาย้อนฟังเรื่องราวของหนุ่มสอนรามและติ๊กก่อนที่จะมีวันนี้ได้ต้องเจออุปสรรคอะไรมาบ้างไปรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะสอนรามเปิดตัวลงรูปคู่ติ๊กบิ๊กบราเธอแต่เจอน้ำฝนโพสเห็บหมา
แรงจนเสียมูดสอนรามเปิดตัวแล้วคนนี้ลงรูปแฮปปี้เป็นครอบครัวกับติ๊กบิ๊กบราเธอด้านน้ำฝนโพติดติดกันเรื่องน้ำฝนหมาเห็บหมาแรงไม่แตะเบรกตอนนี้หัวใจกำลังเป็นสีชมพูเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์ที่เมื่อวันที่4กันยายน2561สอนรามก็ได้ออกมาโพสต์รูปหวานชื่นกับติ๊กบิ๊กบราเธอเป็นการยืนยันแล้วว่ารักครั้งนี้สอนรามจริงจังมากโดยที่หนุ่มสอนรามได้โพสต์รูปกับติ๊กบิ๊กบราเธอพร้อมกับคุณแม่ของสอนรามที่ทำท่าดาลีอาลีชารินจ์และยังแท็กไปหาติ๊กเหมือนเป็นการเปิดตัวครั้งแรกว่ามั่นใจในตัวคนนี้แล้วส่วนติ๊กเองก็โพสต์รูปคู่สอนรามพร้อมกับบอกว่าพรุ่งนี้ใส่บาตรกันนะและในเวลาไล่เลี่ยกันน้ำฝนทวีพรอดีตสาวที่สอนรามเคยคุยด้วยนั้นก็ออกมาโพสต์ปริศนาทำเรื่องเห็บหมาว่าน้ำฝนอยู่บนฟ้าหมาอยู่บนดินเห็บก็เกาะหลังหมาตอนที่ฝนตกลงมาเห็บที่อยู่บนหลังหมาก็เย็นชื่นใจถึงกระนั้นฟ้ากับหมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไม่มีไม่อาจอยู่ร่วมกันได้แต่เห็บกับหมาอยู่ได้เพราะเกิดมาคู่กันซึ่งสุดท้ายแล้วเห็บก็ยังเกาะหมาต่อไปแล้วสายฝนก็หยุดพรำแล้วหายขึ้นฟ้าแบบนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจจะสื่อถึงใครไหมนะแต่บอกเลยว่าชี้พอดแรงมาก